กลับมาพบกันกับพี่ป๋อครับพี่ฮิมครับในรายการมาดูหนังหลังบ้านพี่ครับรายการที่จะชวนคุณดูหนังแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยแต่งบ้านครับผมในช่วงควอรันทีนที่ผ่านมาฮะหลายๆคนติดซีรีส์ฮะวันนี้เราก็เลยจะพาไปดูกับช่วงชวนดูหนังนั่งแต่งบ้านชวนไปดูอินทีเรียดีไซน์จากหนังสุดฮอต18+++++ ของ Netflix ครับเรื่อง365 Days ครับผมแล้วก็ช่วงที่2 Interior Shopping เดี๋ยวเราก็จะพาไปเพิ่มเสน่ห์ให้กับบ้านให้กับห้องด้วยกลิ่นครับว้าวถ้าพร้อมแล้วติดตามกันได้เลยครับช่วงแรกครับช่วงชวนดูหนังนั่งแต่บ้านครับวันนี้จะชวนไปดูเรื่องอะไรพี่ป๋ออย่างที่บอกครับพี่ฮิมวันนี้เป็นหนัง18++++ ของ Netflix ฮะเรื่อง365 Days ครับเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรพี่ป๋อเรื่องนี้เคยขึ้นอันดับ1ที่เมืองไทยด้วยนะขนาดนั้นเลยเกี่ยวกับมาเฟียหนุ่มฮะจับผู้หญิงที่ตัวเองรักมากักขังไว้ที่บ้านเฮ้ยคุ้นๆนะกักขังฉันเถิดกักขังไปขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่าฉันเลยรัก นี่มันไม่ได้มีแต่หนังไทยนะที่ทำแบบนี้นะนี่คือหนังโปแลนด์ฮะจากยุโรปนะครับผมทีเนี้ยมันสนุกเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าผู้ชายบอกกับผู้หญิงว่าฉันน่าจะมีอะไรกับเธอนะก็แต่เมื่อเธอยินยอมฉันครับแต่ถ้าครบ365วันเมื่อไหร่ถ้ายังไม่ยินยอมกันนะฉันให้เธอกลับไปอ้าวแล้วอย่างนี้365วันอยากรู้แล้วเนี่ยว่าบทสรุปเป็นยังไงต้องตามไปดูเพราะว่าที่สนุกเพราะอย่างนี้ฮะไพ่มันกลับฮะไพ่มันกลับไปว่าผู้หญิงมีอำนาจเหนือกว่าผู้ชายเอาซิเริ่มหนุกจะเป็นยังไงติดตามชมใน365 Day ขนาดพล็อตหนังมันยังแซ่บขนาดนี้อินทีเรียมันจะอินทีเรียเราก็จะพาไปดูบ้านของมาเฟียกันครับว่ามันจะมีความแซ่บขนาดไหนถ้าพูดถึงแล้วไปดูกันเลยครับก็อย่างซีนที่1นะนางเอกตื่นขึ้นมาในบ้านพระเอกปุ๊บเดินลงมาที่บันไดห้องค่อนข้างจะลึกลับแล้วมาเจอรูปของตัวเองติดผนังใหญ่มากเป็นเราตกใจแล้วใช่ป่ะเจอแบบรูปตัวเองตัวใหญ่ๆอยู่ใช่ป่ะใช่อันนี้ยังตกใจไม่สุดนะแล้วนางเอกหันมาปุ๊บเจอพระเอกอยู่ด้านหลังคือทุกครั้งที่พระเอกปรากฏตัวชอบมาอย่างเงี้ยชอบมาแบบแอบดูแบบว่าซ่อนๆอยู่ก็โผล่ขึ้นมา Are you lost baby girl Are you lost baby girl Are you lost baby girl อย่างเงี้ยใช่ไหมใช่แล้วอย่างในซีนเนี้ยก็คือมันเป็นห้องรับแขกห้อง living room โดยปกตินะห้อง living room แล้วเขาก็จะใช้แสงที่มาจากฝ้ามาจากดาวไลท์มาจากทั่วไปแต่ห้องเนี้ยค่อนข้างจะพิเศษนะเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการอย่างนี้ไงเพราะเขาต้องการให้ความแบบรู้สึกหรือมูดของซีนนี้มันแบบดูเซ็กซี่ดูเย้ายวนเนี่ยแสงที่ให้มันก็เลยเปลี่ยนจากการที่ให้บนฝ้ามาเป็นให้ที่ฟอร์แลมป์ให้ที่แบบเทเบิลแลมป์ใช่ป่ะคือแสงที่ให้มันก็จะแบบได้ความรู้สึกเหมือนแบบสมัยก่อนที่เขาจุดเทียนน่ะมันจะเป็นแสงแบบวอร์มไวท์อ่ะที่แบบพอไลท์ไปที่แบบผิวไลท์ไปที่ฟิกเกอร์ของแบบตัวบอดี้อ่ะมันก็จะโชว์บอดี้แบบว่ามีแบบเห็นเว้าเห็นโค้งก็แบบพระเอกเนี้ยซิกแพคหุ่นขนาดนี้นางเอกแบบว่าหุ่นขนาดนี้ดังนั้นแบบไอแสงแบบนี้มันเพิ่มความรู้สึกถึงความแบบเซ็กซี่มากขึ้นเนาะแล้วยังไม่ใช่แค่แบบแสงสีวอร์มไว้ที่แบบอยู่นิ่งๆนะนี่พี่เห็นมีเตาผิงแสงของไฟที่มันแบบพรึบขยับไปขยับมาเนี่ยมันทำให้เงามันดูเซ็กซี่ขึ้นนะมันเกิดความแบบมืดความสว่างกับผิวที่มันแบบไร้ไปที่ผิวใช่ซีเนี้ยตอบโจทย์ผู้กำกับคือเปิดตัวมามันต้องแบบเห็นถึงความเซ็กซี่เห็นถึงความแบบว่าลึกลับอยากแบบค้นหาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปใช่ครับมาที่ซีนที่2ซีนต่อไปครับโอ้โหซีนนี้เป็นซีนห้องน้ำซึ่งห้องน้ำห้องนี้ใหญ่มากเพื่อวังอลังการใช่ห้องน้ำห้องนี้นะพี่ป๋องเป็นเชื่อมไปกับห้องนอนก็คือว่าห้องนอนกับห้องน้ำเนี่ยติดกันเลยแล้วก็ไม่มีอะไรกั้นเตียงอยู่ตรงนี้ตื่นมาถอดเสื้อเดินไปอาบน้ำถูกต้องแล้วโดยปกตินะห้องน้ำนะพี่ป๋อเวลาเราเปิดประตูเข้าไปเราก็จะเจออ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ก่อนนะแล้วก็ชาวเวอร์ก็จะไปอยู่ด้านข้างแต่ห้องเนี้ยคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนเราเข้าไปปุ๊บเฮ้ยเจอชาวเวอร์ก่อนเลยพี่ป๋ออยู่ตรงกลางถูกต้องเราเรียกว่าไม่ได้มีชาวเวอร์เดียวมี2ชาวเวอร์แสดงว่าพระเอกจะต้องโอ้โหคลั่งไคล้มากกับการอาบน้ำแฮปปี้ในการอาบน้ำไม่ใช่อาบคนเดียวด้วยนะต้องอาบ2คนพร้อมกันไอเนี่ยมันเรียกว่าเรนชาวเวอร์ฮะเรนชาวเวอร์อ่ะมันตรงตัวมันคือการแบบชาวเวอร์อย่างที่เราคุ้นๆกันก็คือแบบว่าชาวเวอร์ที่แบบเราจับ
แฮนด์ชาวเวอร์ แต่เรนชาวเวอร์มันตรงตัวมันคือการอาบน้ำแบบคาแรคเตอร์แบบคอนเซปต์แบบอาบน้ำฝนน่ะใช่เรนเนี่ยนะลงมาเลยก็คือเรียกว่าที่เราเห็นในซีนน่ะฝนมันก็จะตกใช่ไหมแล้วก็อาบทีเนี้ยไอเรนชาวเวอร์เนี่ยมันก็มีแบบปรับระดับได้หลายอย่างมีทั้งแบบปรับฝนแบบกำลังแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบฝนลงมาเป็นหาที่แบบลงมาอย่างเงี้ยเลยคนที่รู้สึกว่าต้องการแบบพลังอะไรบางอย่างจากฝนอะไรเงี้ยก็สากันมาเนี้ยลองคิดถึงดิว่าแบบพระเอกอ่ะอาบน้ำกับนางเอกแล้วก็แบบอาบท่ามกลางสายฝนนะมันโคตรเซ็กซี่อ่ะมันคือแบบซีนที่แบบว่าโอ้โหนี่คือแบบแล้วไม่ใช่อะไรนะหนังเรื่องนี้นะหนังที่อยู่ในห้องน้ำนี่คือเยอะมากคือก็แบบห้องน้ำใช่แล้วแบบห้องนี้นะมันไม่ได้เด่นแค่เรนชาวเวอร์นะพี่ปอไลติ้งมันก็เด่นเนี่ยอย่างรูปนี้ไลติ้งเราเห็นนะมันมีทั้งแสงสีฟ้าเนี่ยแสงสีฟ้าช่วยอะไรพี่ปอแสงสีเนี่ยมันแบบว่าเพิ่มเชฟของร่างกายนะเหมือนอารมณ์แบบว่าเวลาเราอาบน้ำพระเอกเนี่ยซิกแพคขนาดนั้นนะนางเอกนี่คือเชฟทุกอย่างนี่คือแบบเซ็กซี่มากนะไอการให้แสงสีเนี่ยหรือการใช้ LED light เนี่ยไปเชฟบอดี้ของพระเอกนางเอกอ่ะมันเพิ่มความเซ็กซี่อย่างที่บอกอ่ะสีเนี่ยมันให้อารมณ์สีน้ำเงินมันก็ให้อารมณ์ที่มันเป็นแบบความลึกลับความแบบใช่ป่ะความลึกลับความแบบน่าค้นหาความแบบดาร์กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพอเปลี่ยนสีให้มันกลายเป็นสีส้มสีชมพูอารมณ์เปลี่ยนเลยมันก็จะสนุกขึ้นแล้วเซ็กซี่ขึ้นโอเคห้องเนี้ยค่อนข้างจะบอกตัวตนของพระเอกเลยนะแบบว่าโอ้โหต้องเป็นคนที่แบบชอบอาบน้ำแล้วก็อาบ2คนด้วยต้องมีความต้องชอบโชว์ใช่ต้องชอบโชว์นิดนึงใช่ครับมาดูที่รูปต่อไปเนาะซีนที่3โอ้โหอันนี้เรียกว่าห้องเชือดเลยซีนนี้นี่คือผู้หญิงนี่ตั้งใจจะกะเข้ามายั่วพระเอกสุดๆเสร็จแล้วโอ้โหตึ้งคือเจอหน้าพระเอกแล้วเจอรูปพระเอกใหญ่เท่าตัวจริงที่สำคัญนะพี่ป๋อโอ้โหไม่ใช่แค่รูปพระเอกอย่างเดียวแต่มันมีความน่าเกรงขามตรงที่โอ้โหสิงโตที่ว่าเจ้าป่านะยังยอมสยบให้กับพระเอกเรียกว่าทำไมคือเข้ามาแล้วอะอยากจะออกไปออกไม่ได้จ้าคิดผิดจ้ามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอย่างห้องเนี้ยนะซีนเนี้ยไฟค่อนข้างจะสลัวกว่าห้องที่แล้วอีกแล้วก็เน้นไปที่ไฟบรรยากาศเนาะอย่างไฟที่อยู่ตรงด้านซ้ายขวาของพระเอกเนี่ยที่มันเป็นเส้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าไฟอะไรครับผมมันเรียกว่าการซ่อนไฟคือบางทีแบบเวลาอินทีเรียต้องการที่จะเน้นผนังไหนเขาก็จะเอาไฟไปซ่อนก็คือเรียกว่าไฟหลืบแหละแล้วสิ่งที่มันได้เนี่ยมันก็จะแบบไอ้ไฟหลืบเนี่ยมันก็จะไล่สีของผนังไล่เท็กเจอร์ของผนังให้มันมีความแบบไล่จากเข้มไปอ่อนจากอ่อนไปเข้มมันก็จะไปเพิ่มแบบคาแรคเตอร์เพิ่มแบบความสวยงามให้กับผนังนั้นให้มันเด่นขึ้นแล้วก็อย่างเช่นซีนเนี่ยที่เราเห็นนะมันไม่ใช่ไฟที่แบบว่าแกรเห็นทั่วห้องมันจะสปอตไปที่แต่ละจุดเช่นสปอตไปที่รูปของพระเอกใช่ป่ะสปอตไปที่เตียงแล้วที่สปอตไปที่เตียงเนี่ยไม่ใช่สีแบบธรรมดาด้วยนะเป็นสีม่วงๆใช่เตียงก็จะออกแบบม่วงๆมันดูมีความน่ากลัวเล็กๆน่าเกรงขามเล็กๆแล้วพอสีม่วงนะเวลามันแตะเข้ากับที่เนื้อมันทำให้เนื้อเราชัดขึ้นเห็นฟิกเกอร์ของตัวบอดี้ชัดขึ้นแล้วที่สำคัญสีที่มันเข้มขนาดนี้มันสร้างความแบบลึกลับสร้างความยั่วยวนหน้าแบบพอมันเป็นสีม่วงมันคือแบบซาดิซึมแล้วมันคือแบบมันคือโหดแล้วใช่ป่ะแล้วอย่างรูปตรงกลางโอ้โหไม่ใช่แค่สีม่วงนะที่มันทำให้ดูรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเกรงขามแต่รูปที่มันอยู่ตรงกลางที่เป็นรูปพระเอกยืนแล้วจับหัวสิงโตเนี่ยโอ้โหเจ้าป่ายอมสยบเนี่ยมันยิ่งทำให้รู้สึกแบบโอ้โหห้องนี้มันน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยเนาะคือใครเข้ามาในห้องนี้เนี่ยต้องยอมใช่นี่แหละเขาถึงเรียกว่าห้องเชือดครับก็จากรูปทั้ง3ซีนที่เรานำมาฝากนะในส่วนของอินทีเรียเนี่ยมันค่อนข้างบอกคาแรคเตอร์ของพระเอกมากเลยชัดเจนที่เขาเป็นมาเฟียเพราะว่าอินทีเรียไม่ว่าจะห้องไหนนะเขาจะมีความซิมเมทรีซ้ายขวาเท่ากันนะครับมันบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยเนียบมากเป๊ะมากสามารถสั่งได้ด้านซ้ายด้านขวาต้องการคือแม้กระทั่งการแต่งตัวก็ยังแบบว่าโอ้โหแบบทุกซีนคือแบบชุดแต่ละอย่างมันเนียบมันกริบมากคือถ้าเกิดไม่เนียบนะถอดเสื้อเลย หรือไม่จะถอดเสื้อนะ
ก็ยัง อยู่ หุ่นก็ยังเป๊ะอยู่ ถูก เหนื่อย ครับผม เหนื่อยแทน ใช่ เหนื่อยแทนนางเอก อีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะก็คือ lighting อ่าฮะ lighting ยังไง เรื่องเนี้ยไม่ง่ายนะคือปกติที่เราเห็น lighting ทั่วๆไปมันจะเป็นการให้แสงที่แบบเห็นทุกอย่างแต่เรื่องเนี้ยมันมีซีนมืดเยอะมากดังนั้นแบบการให้แสงสปอตแต่ละอันที่เขาให้เนี่ยมันสื่อถึงแบบคาแรคเตอร์สื่อถึงแบบอารมณ์ของหนังนะคือการสปอตไฟไปที่บางจุดหรือการให้สีสันไปที่บางจุดเนี่ยมันแสดงถึงความแบบลึกลับความเซ็กซี่ความเย้ายวนความน่าค้นหา ใช่ ต่างๆ ใช่แล้วแสงพวกนี้ในอินทีเรียมันก็คือแสงบรรยากาศ นั่น เนาะ แหละ ใช่ นี่คือ 365 day รักเธอจนกว่าเธอจะยอม นี่แต่งเอง ครับช่วงที่2ครับ Interior Shopping จากช่วงที่1นอกจากสีและแสงที่จะช่วย ครับผม เพิ่มเสน่ห์และบรรยากาศให้กับบ้านนะครับมันมีอีกสิ่งหนึ่งพี่ป๋อ นั่นคือก ลิ่นที่จะสามารถ ครับ เพิ่มเสน่ห์ให้กับบ้านครับ วันนี้จะพาไปดู3ร้านนะครับที่ขายเกี่ยวกับเครื่องหอมเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับห้องครับ ครับ มาที่ร้านแรกนะครับคือเมซอง4 Seasons ครับ ครับร้านนี้มีอะไรเด่นพี่ป๋อ ร้านเขามี3อย่างด้วยกันนะฮะก็มี อ่าฮะ ดิฟฟิวเซอร์นะครับ อ่า แล้วก็มีน้ำหอมแล้วก็เทียนหอมซึ่งแบบอารมณ์แบบว่าจุดแล้วก็หอมก็ได้แบบอารมณ์ไฟเรื่อยๆเหมือนหนัง ครับผมแล้วดีไซน์ของร้านนี้เป็นยังไงพี่ป๋อ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากฝรั่งเศสไอ้ขวดมันก็จะมีความแบบว่ามีคาแรคเตอร์บางอย่างมีความยูนิคบางอย่างนะครับแค่ขวดก็สวยแล้ว เรียกว่าไปตั้งเอาไว้เนี่ยก็ได้เป็นพร็อพของห้องด้วยสามารถเป็นแบบอยู่ทุกที่ของห้องได้นะครับ ครับโอ้โหแล้วก็แบรนด์นี้นะมีกลิ่นด้วยกันค่อนข้างเยอะมากหลากหลาย แล้วก็ มาก ลิ่นเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่นิดนึง ครับผม แบรนด์ไทยฮะไม่แพ้เมืองนอกแน่ๆครับ ครับผม มาถึงร้านที่2ครับเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับมาถึงร้าน A Candelella Story ครับ โอ้โหแค่เห็นรูปนะก็รู้เลย กลิ่นนี่ต้องหอมหวาน ต้อง แน่น ห อน วานแน่นอน ใช่ สี ครับ มันจะออกแบบพาสเทลสีอ่อนๆสีแบบวานิลาสี ใช่ แบบว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะไรอย่าง ใช่ นี้ ค่อนข้างจะเป็นผู้หญิง เออ เนอะ เป็น ผมบอกคาแรคเตอร์เลยล่ะ เราว่าเป็นแบบอารมณ์แบบว่าเป็นเด็กผู้หญิงแบบแรกแย้ม ใสๆ ใสๆแบบไม่ใช่ในหนังนะคนละ ใช่ คนละแบบกันในหนังนะ ใช่ครับผมแล้วก็อย่างแพคเกจจิ้งของเทียนของร้านเนี้ยนะไม่ใช่ว่า น่ารักอ่ะ มันสามารถเป็นของแต่งบ้านก็ยังได้นะไปแต่งห้องรับแขกห้องอะไรต่างๆได้ เอาไปให้เพื่อนๆก็ได้นะก็จะดูแบบ ใช่ครับ น่ารักดูแบบว่าเป็นพาสเทล ใช่ ใสๆหวาน ครับ ๆสำหรับคนที่ชอบอะไรที่น่ารักก็ แนะนำเนาะร้านนี้ ค ไป รับ ดูกัน Candelella Story ครับ ครับผมครับร้านที่3ครับ Summer Staff Marine นะครับผม เห็นรอบแรกก็รู้เลยครับว่าอินสปายเขามาจากแบบว่าขนม เหมือนขนม เนาะ เหมือนเบเกอรี่เหมือนอารมณ์แบบว่าป้ายมาแล้วทากินได้เลย ใช่ แต่ไม่ใช่มันคือเทียนหอม ใช่อย่าง เพราะ โอ้โหทั้ง4รูปแบบพี่ป๋อดูสิ มีทั้งแบบกลิ่น กลิ่นกล้วย กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นชินนามอนอย่าง โอ้โห เงี้ย นี่กลิ่นสุดท้ายนี่ลูกพี่หิมชอบมากเลย กลิ่น ช็อกโกแลตนูเทลล่า อารมณ์แบบว่า แต่บางคนชอบนะบางคนชอบกลิ่นขนมนะ ใช่ แบบบางคนแบบไปชอบแบบเคยไหมตอนเด็กๆเปิดถุงขนมมาแล้วต้องแบบ ดม สูตรดม อันนี้ ใช่ ก็มันก็เป็นคอนเซปต์แบบหนึ่ง ใช่ เนี่ยแนะนำว่าไปตั้งแบบที่ตามแบบในครัว ฮะ เฮ้ย ใช่ น่าจะแบบทำให้แบบการทำครัวแบบการทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำให้แบบมีความสุขมากขึ้น ใช่เปิดเพลงนิดนึงจุดเทียนหอมกลิ่นเบเกอรี่นี่ นะ คิดว่านั่งอยู่ในคาเฟ่นะ นี่จริงด้วย ใช่นี่ก็คือร้าน Summer Staff Marine นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวเบเกอรี่ก็ลองไปติดตามกันดูนะค ล รั อบ ง follow กันได้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบร้านไหนสไตล์แบบไหนก็ลองไปช้อปปิ้งกันดูนะครับผ ครับ ม ผมลองไป follow กันได้นะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นร้านอะไรนั้น Internet Shopping จะพาไปช้อปปิ้งกันครับ ครับจบไปแล้วนะครับเนื้อหาสำหรับวันนี้ถ้าชอบรายการเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะ ค ได้ไม่พ รับ ลาดการติดตามนะครับ แล้วก็วันนี้ยังอยู่ที่เดิมครับ สถานที่ในวันนี้คือ S Cube Design ครับ ครับ อย่าลืมฮะครั้งหน้าจะพาไปดูหนังเรื่องอะไรจะพาไปแต่งบ้านแบบไหนอะไรที่อยู่ในเทรนด์ครับ ติดตามได้ในมาดูหนังหลังบ้านพี่ครับ รายการที่จะชวนคุณดูหนังแล้วก็มาแต่งบ้านกันครับ กับพี่ป๋อครับ พี่ฮิมครับ วันนี้สวัส สวัส ดี ดี ค ค รั รับ บ